สวัสดีครับผมนายวุฒิพลเอี่ยวสกุลจากวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ครับผมก็สนับสนุนให้สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ครับเพราะว่าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ